เห็นคลิปต่างประเทศเขาทำตาข่ายดักหมอกมาเป็นน้ำดื่มน้ำใช้นะครับผมก็อยากลองทำมาดักหมอกที่บ้านผมนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อรดน้ำต้นไม้ที่กำลังปลูกปีแรกนะครับว่าจะได้น้ำสักเท่าไหร่โดยใช้สแลนนะครับมาติดแผงไม้ไผ่นะครับพื้นที่1 ตารางเมตรเอาไปลองตั้งตรงและตั้งเอียงครับนี่ก็เป็นอีก1 วันนะครับผมที่หมอกเยอะแต่ก็ยังไม่ได้น้ำสักหยดได้แต่ติดแสลมเท่านั้นสู่ใบกล้วยกับสังกะสียังไม่ได้นะครับแค่อยู่เฉยๆยังได้น้ำมากกว่าเพราะที่บ้านผมมันลมไม่แรงนะครับหมอกมันตกจากด้านบนเป็นหลักจึงลอกแบบใบกล้วยและสังกะสีโดยใช้ถุงดำผ่ากลางมัดติดหลัก4 มุมนะครับเอาหินวางตรงกลางนะครับให้น้ำไหลมารวมกันนี่ก็แผ่นพลาสติกนะครับผมก็พอมีหยดน้ำนะครับผมเกาะแต่ว่ามันไม่ไหลมารวมกันนะครับมันต้องเขย่าดีหน่อยดูสบายนะครับน้ำก็ได้โอ้เป็นเลิศประเทินนะครับผมเกินกว่า5 cpc แต่มันประเด็นมันคือไม่ค่อยไหลลงมานะครับผมนี่จริงอัปเกรดมาเป็นรุ่นใหม่ให้มันชันขึ้นนะครับผมเพื่อให้หมอกมันไหลลงมาซึ่งมันก็ไหลลงมาได้แค่5 cc เองนะครับผมสุดท้ายเราต้องเขย่าเดิมต้องอัปเกรดให้มันชันขึ้นกว่านี้ครับผมเป้าหมายคือ45 องศานะครับผมซึ่งจริงหมอกมันก็สามารถลองได้เยอะนะครับเนี่ยวันเนี่ยหมอกได้จะเยอะนะครับนี่แต่เรารู้ว่าถ้ามันชันขึ้นก็ได้น้ำน้อยลงนะครับผมเพราะพื้นที่มันน้อยลงนี่คือเวอร์ชันที่สามารถดักหมอกได้จริงนะครับผมก็เปลี่ยนจากสแลนมาเป็นถุงปุ๋ยนะครับผมตั้งให้เอียง45 องศาแล้วก็ขอบนี่ก็พับเข้าข้างในนะครับเพื่อให้หมอกมันไหลลงมารวมกันตรงปลายนะครับและตรงปลายนี้เราจะไปเสียบที่ต้นไม้เพื่อรดน้ำต้นไม้นะครับผมเดี๋ยวนี้เราจะมาวัดปริมาตรดูก่อนว่าได้เท่าไหร่ปริมาตรที่ได้คือ50 cc นะครับผมสบายละตรงนี้มันต้องมารดน้ำต้นไม้ให้เสียเวลาละให้หมอกมันลงไปเองไอ้ยาและที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือสังกะสีนะครับผมนอนอยู่เฉยๆนะครับผมก็สามารถลองหมอกลงมารดน้ำต้นไม้ได้สบายนะครับผมในราคาโคตรประหยัดเลยถ้ามีนะอันเก่าๆซึ่งกระเบื้องก็ลองได้นะครับผมแต่ก็ดูดเข้าตัวเองนะครับผมไม่หยดลงต้นไม้สักหยดไม่ได้เรื่องสรุปแล้วตาข่ายดักหมอกที่ลอกเข้ามาไม่ได้เรื่องนะครับเพราะวัสดุมันคนละอย่างและหมอกแถวบ้านผมมันตกจากด้านบนเป็นหลักนะครับสุดท้ายก็ใช้ถุงปุ๋ยมัดเป็นแผงตั้งเอียง45 องศาได้น้ำมันละประมาณ1 ตองนะครับ40 cc เพียงพอสำหรับรดน้ำต้นไม้เล็กๆ1 ต้นได้สบายสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ